นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกการการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะฮะกับการแอดซีรีส์เรื่องเฟื่องนครนะครับผม EP ที่2นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมซีรีส์เรื่องนี้สามารถ reaction ได้แค่ 60% ของเนื้อหานะครับก็เลยอาจจะทำให้เนื้อหาบางช่วงบางตอนหายไปนะครับผมก็ไปติดตามเอาได้ในไอชีอีนะครับผมแบบเนื้อหาเต็มๆ 100% นะครับฉบับอันคัทเนาะก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยละกันนะครับผมโดยเฉพาะทุกคืนวันศุกร์เนาะหลังช่วงกลางคืนเป็นต้นไปเนี่ยหรือบางคนอาจจะตื่นมาตอนเช้าวันเสาร์ย้อนหลังได้ที่ไอชีอีนะครับผมสามารถติดตามเรื่องนี้ได้กับเฟื่องนครนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อดีกว่า EP ที่แล้วเนี่ยอยู่ดีเขาก็จะพัดจะผูมาอยู่บ้านใกล้กันนะครับผมตัวกรมท่าเนี่ยเขาก็มาเจอกับตัวของเฟื่องนครนะครับส่วนเรื่องมันชัดมากๆแต่ EP 1แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฟื่องนครเนี่ยแอบชอบกรมท่ามาตั้งนานแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์อดีตที่เขาเจอกันเนี่ยคือช่วงไหนก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าในนามของเขียวไข่กาไม่ใช่มีคนด่าว่าทำไมเป็นเขียวไข่กาขำไปหมดโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผมกับเฟื่องนคร EP ที่ต่อดีกว่าครับไปเลยเดี๋ยวมันต้องมีดราม่าแน่เลยฉากนี้ที่ไล่แฟนคลับขอโทษนะครับว่าแบบผู้ชายคนนี้เป็นใครจะไปถึงมาไล่แฟนคลับลิงไม่น่าไม่มีกรมแกไปทำอะไรมาโดนดราม่าฉันว่าแหละกูก็ไม่ได้ทำอะไรนะมีอะไรวะเปิดโซเชียลด่วนแฮชแท็กแบรนด์ไอดอลของพี่เฟื่องคุณยังไงก็มีดราม่าต้องมาชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องรีบแบบนั้นขนาดผมทำงานในวงการมาหลายปีเจอคำคอมเมนต์คำวิจารณ์มาทุกรูปแบบมึงดูคลิปหลุดพี่เฟื่องยังวะนี่ไงแต่บางครั้งผมก็ยังทนไม่ได้บางครั้งคอมเมนต์มันทำร้ายคนจริงๆนะเขาจะทนได้ยังไงฮัลโหลว่าไงเล่ามาสิแกไปอยู่กับพี่เฟื่องได้ไงอ่ะบังเอิญเจอกันนะมึงเพื่อนเขาป่วยอ่ะ
ต้องไปซื้อยา แล้วถูกแฟนคลับลุมกูต้องพาออกมากลับไปเอายาให้เพื่อนเขาอะ เพื่อนที่ว่าใช่เฮียกอปะ ไม่รู้ดิ งั้นแสดงว่าพวกแฟนคลับเข้าใจแกผิด หาว่าแกเนี่ยห่วงพี่เฟื่อง งั้นเดี๋ยวฉันไปโพสต์แก้ให้แกดีกว่า มึงไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย มึงไม่มีหลักฐานอะเดี๋ยวมันจะยิ่งบานปลายปล่อยมันไปเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีประเด็นใหม่ เรื่องของกูก็ถูกลืม แกไม่กด เป็น จริง คนที่ อะ สติดีมา ไม่ ก โกรธจริงๆ เขาไม่รู้จักกู กูจะไปโกรธให้เสียสุขภาพจิตทำไม น้องรับมือได้ดีกว่าที่คิดว่ะ มึงฟังกูไว้นะ Life is short Smile while you still have teeth ชีวิตมันสั้นอ่ะ รีบยิ้มก่อนฟันจะหมดปาก สมแล้วที่เลือกชอบ ไปละ มีไลน์มาแล้วกันนะ มึง แต่กูสงสัยอย่างว่ะ มีทวิตว่าฉันเป็นต้มเล้งนิสัยไม่ดี ต้มเล้ง ทำไมเขาถึงเรียกว่ากูเป็นต้มเล้งวะ หรือว่า เขาจะรู้ว่ากูชอบกินต้มเล้ง เขารู้ได้ไงวะ อะไรเนี่ยไอ้เฟื่อง เฮียคือหลักฐานที่ดีที่สุด เฮียต้องบอกความจริงให้ทุกคนรู้ ไม่อย่างนั้นนะ ผมจะฟ้องแม่อ้อย เรื่องที่เฮียพานางเอกสาวคนใหม่ของแม่เนี่ยไปกินที่ซ่องสารแดง เฟื่อง แล้วมีอีกเรื่องนะ เรื่องที่เฮียแอบหนีไปบาร์ลับเนี่ย ไม่ต้องมาขู่เฮียนะเว้ย เฮียไม่กลัวเว้ยได้ปะไม่กลัว แม่ครับ ผมมีอะไรจะบอกอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก เฟื่องเขาเรียกเฮียไปอาบน้ำอ่ะ แล้วเขาเรื่อง คือจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะว่าเมื่อเช้าเกิดเรื่องขึ้นใช่ไหม คือจริงๆเฮียเป็นโรคหอบหืดกำเริบอ่ะอาการหนักเลย แล้วทีนี้กรมท่ากับเฟื่องนครเขาก็เป็นห่วงเขาก็เลยจะไปซื้อยาให้ ทีนี้กรมท่าเนี่ยเขาก็ กลัวว่าจะไปไม่ทันใช่ไหมเขาก็เลยลากเฟื่องนครออกไป แล้วก็เห็นเหมือนในคลิปนั่นแหละถ้าไม่เชื่อก็ไปย้อนคลิปดูเนี่ยกรมท่าเขาถือยากล่องนี้อยู่อะยาพ่นของเฮียเอง ไหนเฟื่อง มีอะไรจะบอกแม่จ๊ะ อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วครับแม่ ผมแค่อยากกินต้มเล้งอะครับ แม่สั่งให้หน่อยสิ อยากกินต้มเล้ง เอ้ยเดี๋ยวไม่เอาดีกว่า อยากกินย อยากกินยำไม่ อัลเตอร์ยำเนี่ยแม่ทำได้อยู่ ไม่ แล้ว ทำสิแม่มีงานเยอะ แอปเขามีเยอะแยะนะลูกน้อง อ่ะ อย กดเข้าไป นยำนะ กด ำ เข้า กิน ไป แบรนด์ที่เขาแบบช่วงนี้กำลังดังมากเลยแบรนด์เนี้ยกำลังแบบที่สั่งมันรู้จักเจ้าของเลย เจ้าของจ้ะ อืม เรียบร้อยคอมเมนต์กลับมาดี สุดท้ายจริงๆน้องก็รู้สึกกังวลกับคอมเมนต์แหละน้องแค่พูดปลอบใจตัวเองไป ไว้ผมส่งสัญญาณ โค้ดลับ บอกคุณก่อนเข้ามาแล้วกันนะครับ ต้มเล้ง Life is short smile while you still have teeth ชีวิตมันสั้น รีบยิ้มก่อนที่ฟันจะหมดปาก และแทะกระดูกเล้งได้ยาก กลมลูก วันนี้แม่ฝากช่วยพี่กุ้งเฝ้าร้านด้วยนะลูก ทำหลายอาชีพมาก 190 นะครับ ขอบคุณครับ ทำไมอ่ะ พนักงานในร้านเหรอ พี่กุ้งมีอะไรจะคุยกับผมไหมครับ พี่
กุ้งอ๋อพี่กุ้ง เรื่องนครเหรอครับ น้องกรมรู้ได้ไงอะคะ ไม่รู้ก็แย่แล้วค จั รับ ดครับ นี่เล็กๆเอง พี่ก็นึกว่าน้องกรมเห็นรอยสักพี่ ฮะรอยสักพี่ ขนาดนี้เลยเหรอพี่กุ้ง เฟื่องนครนะคะ คนมันรักอะค่ะ กลับไปทำงานพี่ รู้จักกันได้ยังไง บังเอิญ เอาดี บังเอิญจริง ไปทำงานครับ ๆ พี่ขออวยอีกทีค่ะ ตั้งใจทำงานให้เหมือนที่ข้างรักเขาด้วยนะครับ แน่นอน จัดของตรงนั้นน่ะนานไปแล้ว ก่อเฟื่อง โทษทีครับแม่ ผมเพิ่งซ้อมคิวบูกับเฮียมา แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ ดูสภาพผู้จัดการ พี่แซนหน้าไปโดนอะไรมาครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ ฮะ โอ้ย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 แอลโอ๊ตอ๋อ ฮะ ผู้ชายซะใหญ่ พอ เดี๋ยวฉันพูดเอง คืออย่างเงี้ยยายแซนอะไปเจอไบเกอร์หนุ่มหล่อ แล้วนางอะไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ผู้ชายหงายหลังตึ้ง ไม่ดูสารรูปตัวเอง หน้าหักสภาพเนี้ย เฟื่องพรุ่งนี้แซนไปดูงานให้เฟื่องไม่ได้นะ ไม่เป็นไรนะครับแม่ ผมดูแลตัวเองได้ครับ อู้ไม่ได้นะคะลูก พรุ่งนี้งานสำคัญทั้งนั้นเลย ไหนจะแถลงข่าว ไหนจะออกกองวันแรก ฉันอยากจะกรี๊ดใส่คนจัดงานจริงๆเลย ไม่เข้าใจว่าเอางานมารวมวันเดียววันไว้ทำไม และที่สำคัญน่ะ กองเนี้ย เรายังไม่เคยออกงานร่วมกันเลย เหมือนเน็บ ไม่ ออ รู้ กกันไน งานจะออกมายังไง เฟื่อง ครับแม่ พรุ่งนี้อยากได้ใครไปเป็นเพื่อนนะเดี๋ยวแม่ติดต่อให้ใครดี เดี๋ยวผมติดต่อเองดีกว่าครับ ใครอ่ะ บอกไม่ได้ อีกละ อีกแล้ว ความลับ ความรักอีกแล้ว โอ้ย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 อะไรอ่ะ พูดไม่ได้ไม่ต้องพูดนะลูกเนาะ ฉันละปวดหัวจริงๆกับลูกบ้านเนี้ยแต่ละคนโอ้แต่ละคน ยโอ้ยโอ้ย สภาพตัวเองเนาะ มาดิแทนกูไม่ได้หรอก คุณรอแป๊บนึง เจอกันหน้าบ้าน อุ้ยเรามันก็เชื่อคนง่ายเนาะไม่ปฏิเสธไม่ถามก่อนว่าทำไมไปง่าย นี่เหรอ คนรับที่คุณบอก ใช่ครับพอดีผมดีดฝาขวดแม่นมาก คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่บ้านเหรอครับ คุณอยู่บ้านคนเดียวกลัวหรือเปล่า เข้าไปนั่งเล่นบ้านผมก่อนไหม นี่คุณชวนใครเข้าบ้านง่ายๆแบบนี้ตลอดเลยเหรอ เปล่าครับ ผมชวนคุณคนแรกเลย แล้วช่วงนี้คุณว่างไหมอะ ทำไมเหรอครับ เผื่อว่าคุณเบื่อ แล้วอยากแก้เบื่อด้วยการมาเป็นผู้จัดการให้ผม ฮะ เป็นผู้จัดการ พอดีพี่แซนผู้จัดการผมเขามีปัญหานิดหน่อย เขาไปอยู่เป็นเพื่อนผมทำงานพวกนี้ไม่ได้อะคุณสนใจจะไปด้วยกันไหม อย่าดีกว่า ๆอุ้ยตาแตก พอดีผมต้องแก้บั๊กที่เซนยาย่าครับ เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ พ่อแม่ผมกลับมาแล้ว ผมไปก่อนนะ แต่จะเหลือใครล่ะ เราต้องซื้อเพิ่มไหมพ่อ พอไหมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวลองดูอีกทีถ้าเกิดว่า นี่คืออะไรกันมาเยอะแยะครับเนี่ย อันนี้เสื้อผ้าของกรมเอง พ่อกับแม่เห็นว่ากรมอยู่ว่างๆกลัวจะเหงา ก็เลยจะพาไปไหว้ญาติผู้ใหญ่หน่อย โอเคไหม ฮะ ญาติผู้ใหญ่ ใช่ลูกก็มาลองสิลูกปะไปลองลูกปะเอาตัวไหนก่อนดีพ่อ โอ้ยกลมลูก
หล่อละมุนมาก อันนี้ญาติผู้ใหญ่อะไรก่อน โอ้โหพ่อเทพบุตรจุติของ ญาติผู้ใหญ่ที่ไหนก่อน โอ้ลูกหล่อมาก พ่อแต่แม่ว่ามันขาดอะไรไปอย่างนะ เกินจนไม่รู้จะเกิน เฮ้ย ยังไงแล้ว เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารักโอ้โหกลมลูก นี่มันต้องมีพ็อปเห็นไหมมา พ่อแม่บ้านนี้เป็นอะไรก่อน โอ้ยสีเหลือง สีทอง สีแห่งความยิ่งใหญ่ แม่ว่าตัวโกไม่น่าชอบนะพ่อ อ้าวเหรอแม่ เดี๋ยวพ่อใส่หมวกให้ โอ้โห นี่คือรายงานแฟนซีเหรอ ชอบแน่ๆเลยเฮ้ย ลูกชายแม่หล่อมาก โอ้โห หล่อมากๆอ่ะลูกอ่ะถือไว้หมุนยังไงเอ้ย ผมยังหาคนไปเป็นเพื่อนพวกนี้ยังไม่ได้เลยอะแม่มีใครแนะนำอีกไหม แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ผมดูแลตัวเองได้แม่ครับแค่นี้ก่อนนะครับ เอ็นดูชุดอ่ะ ผมไปดูแลคนเอง พ่อแม่ผมจะพาไปหาญาติผู้ใหญ่พวกนี้ ผมว่าไปกับคุณน่าจะสนุกกว่า จริงดิ ถ้าต้องเป็นผู้จัดการคุณ ผมต้องทำอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยกรมต้องเลิกเรียกพี่ว่าคุณ แต่ให้เรียกพี่ว่าพี่ คนอื่นเขาจะได้ไม่สงสัยไงเวลาเราไปไหนมาไหนด้วยกัน ได้ครับ พี่เฟื่อง เราต้องแลกเบอร์กันอ่ะนี่ นี่เบอร์ผม พรุ่งนี้กรมมาปลุกพี่ตอนเช้าหน่อยนะ เรามีงานกัน ได้ครับ ห้องไหนล่ะเนี่ย ห้องเรา อยู่ฝั่งนู้น เขาคุยกับเราทางหน้าต่าง ก็เป็นไปได้ว่า น่าจะอยู่ห้อง นี้ อุ๊ย โอ้ยเขาเรียกว่าเต็มปก เอ้าโกมเองเหรอ พี่เฟื่อง โทษทีคิดพี่อาบน้ำอยู่อะเข้ามาก่อนสิ จะได้คุยเรื่องงานวันนี้ด้วย ไม่เป็นไรครับ ผมรอข้างนอกดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวข้อ 2 ระหว่างทำงาน เวลาพี่ชวนไปไหน กรมห้ามปฏิเสธ เข้ามาก่อน ตามสบายเลยนะ นั่งไหนก็ได้ เลยก็ยังคิดถึงคลิปที่เห็นเมื่อวันก่อน แต่อย่านอนล่ะ แต่พี่อยากนอนด้วยยังง่วงอยู่เลยอ่ะ เมื่อคืนพี่นอนดึก ข้อ 3 กรมต้องช่วยพี่ตัดสินใจ งานวันนี้กรมว่าพี่ใส่ตัวไหนดี ระหว่างตัวนี้ กับตัวนี้ งานเป็นงานอะไรก่อน ตัวไหนดี ภาพในคลิปติดตาอยู่ จะจับดูก็ได้นะ จะได้รู้ไงว่าชอบเนื้อผ้าตัวไหน ตัวนี้ครับ ตัวนี้เหรอ ใจตรงกันเลย
ข้อ 4 ต้องนั่งรถไปกับพี่ และคอยอยู่ข้างๆพี่ แต่ก่อนอื่นต้องปลอดภัยไว้ก่อน เขาคาดเองได้ไหมล่ะ เวอร์อีกแล้ว เวอร์อีกแล้ว ผมช่วย เสียใจด้วยนะ ช่วยถือของเนี่ยไม่อยู่ในกฎระเบียบการทำงานของพี่จ้ะ ไปเร็วกงพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เรียบร้อยค่ะน้องเฟื่องมาแล้ว สวัสดีครับเฮียสวัสดีแหมมาดเข้มนะวันเนี้ย แม่บอกแล้วล่ะว่าจะให้น้องมาดูแลเองแทนพี่แซน แต่ไม่คิดว่าจะจริงนะเนี่ย ยังไงก็ตั้งใจทำงานนะ ครับ แซวกรมไปข้างนอกกัน พี่จะพากรมไปขึ้นสวรรค์ ขึ้นสวรรค์ ใช่ พี่เฟื่องทำอะไรครับ ไม่บอกเดินไปนะ ผมเดินเองได้ครับ ต้องปิดตาด้วยเหรอ มากินของกินเหรอ ถึงแล้วนะ สวรรค์ของกรมประทาคือของกิน 1 2 3ทะดาม ฟู้ดทรัคนะครับผม ฟู้ดซัพพอร์ตจากแฟน โอ้แฟนคลับพี่หมดเลยเหรอครับ มีทั้งของพี่แล้วก็ของเฮียเลย ต้องให้เครื่องประทับใจให้ได้เข้าใจปะ อันนี้คมไหมอ่ะ สวัสดีครับ น้องโกมพวกเรามีของขวัญมาให้ค่ะ เฮ้ย อันนี้อะไรกันครับเนี่ย แทนคำขอโทษอะค่ะ ที่วันก่อนพี่เข้าใจน้องกรมผิดอะ ผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ วันนั้นน่ะ ผมก็พูดแรงไป ขอโทษด้วยนะครับ อุ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะ มาพวกเราถ่ายรูปกันครับ มาแล้ว ๆจริงๆถือว่าทำผิดนะ คือแฟนคลับมาในกองถ่ายทำฟู้ดซัพพอร์ตมา แล้วก็ให้มาชวนถ่ายรูปถ้าแบบนี้คนอื่นเห็นนะเขาก็จะมากันไม่หยุดนะ พร้อมนะ ไม่ถูกนะ 2 3 เรามีนัดกันนะคะ ร่วมติดแฮชแท็กกอเฟื่องออนซีน อีก5 นาที อันไหนดีนะสตรอเบอรี่ก็น่ากิน คาราเมลก็น่ากิน สตรอเบอรี่อร่อยจ้ะคาราเมลก็ดีนะ โอ้ยฟรีจ้ะ พี่ให้2 อันเลยโปรโมชั่น เอาไปเลยลูกลองกิน อันไหนอร่อยบอกด้วยนะบ๊ายบาย แกรถมาแล้วพี่ไปเฮ้ย เดี๋ยวนะ แกไปก่อนเลย มือถือฮอใส่ท้อง ฉันชอบซีนนี้ นี่มันคือโลกของแฟนคลับ เราต้องพร้อมเสมอ เมื่อเตรียมปั่นแฮชแท็ก ฉันว่ารถรอฉันได้ว่ะแต่เพนพี่เฟื่องเนี่ยรอไม่ได้ ทุกช่วงวัยทุกช่วงวัย ปั่นแทนให้กอเฟื่องเริ่มเร็วเลย รีบแชร์รีบปั่นรีอีก นะ โอ้เทนมาลูกมาลูกมาเร็วพี่เฟื่องแถลงข่าวว่า
วันนี้เปิดกองเป็นวันแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ ก็ดีใจนะครับ ทุกครั้งที่ผมได้ทำงานกับเฟื่องก็มีความสุขเสมอ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะครับกับเรื่อง The Devil Nightmare เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกลับมาร่วมงานของเรากันอีกครั้งหนึ่งพิเศษตรงที่ว่าเป็นการร่วมทุนระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนด้วย300 ล้านนะครับมากเล่นจริงเจ็บจริงครับแป๊บๆนะครับ ครูจินจังเลยกดสามแล้ว อ๋อ ผมรับบทเป็นเฟยหลิงครับ ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่ ดีที่สุด แล้วก็พวกเราเองจะทำให้ดีที่สุดครับ สองแล้วแม่ ฝากแฮชแท็กให้ขึ้นเทรนด์อันดับ1เลยในวันนี้นะครับ我们希望所有中国粉丝很喜欢这部电影敬请期待谢谢ขอบคุณครับ谢谢จีเฮีย谢谢รูปนี้ให้กอล์ฟเฟิงดีไหมเฮียโอเคมา ก่อเฟือง Devil Nightmare X ก่อเฟือง เราเก่งมาก ความสุข500,000 ทวีต มาพี่จะเอาอันนี้นะให้กินร้านนี้อร่อยมาก ขอบคุณครับ อันนี้ก็ดีข้าวผัด ข้าวผัดปู ใช่อร่อยมาก ผมอันเนี้ย เชฟ เชฟเอียนทำกล่องนี้อร่อย เชฟเอียน เอาไปฝากพ่อฝากแม่นะน้องคนนะ ได้เลยครับ อุ้ยอันนี้จริงๆอยากกิ อุ๊ น ย เองนะ อุ๊ย เฮ้ย ไอ้กรมอ้าว ไอ้โจ้งมาได้ไงวะ กูมาเป็นผู้จัดการให้พี่เฟื่องชั่วคราวอ่ะ อ๋อจริงดิได้ไงวะ พี่เฟื่องขี้เก๊กเนี่ยนะ เขาไม่ได้แค่เก๊กมึง แต่เรื่องมันยาวอ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ว่าแต่มึงอ่ะ มาทำอะไรเนี่ย อ้าวถามแปลกๆ ผมก็มาทำงานสิครับ กูหมายความว่ามึงอ่ะทำหน้าที่อะไร อ๋อ กูก็มาถ่ายไงเล่า ห้องน้ำที่บ้านก็มี มาถ่ายอะไรที่นี่ เนอะเขามีรถส้วมติดแอร์มั้ง กูเลยต้องมาถ่ายที่นี่หุ้ยกูหมายถึงว่ากูอะเป็นตากล้องไงครับ คุณกรมมาท่านะ ผมมาถ่ายงานเนาะ โอเค ก็มึงไม่เคยบอกกูนี่ ว่ามึงอ่ะได้ร่วมงานกับพี่เฟื่องด้วย กองถ่ายเขาให้กูเก็บเป็นความลับอะกูเลยบอกใครไม่ได้ สักหน่อยไหม ไม่อะ งั้นช่วยกูอย่างดิ ว่า กูไม่มีมือป้อนกูหน่อย โอ้โหนี่กูมาทำงานนะครับ ไม่ได้มาเลี้ยงลูกเนาะ อร่อยมาก มึงลองไหม อร่อยปะอร่อยเดี๋ยวยายไม่ อันนี้เล่นหนังหรือเล่นตลก คัดดีงามมาก เปลี่ยนเซตอัพเลยอันหนึ่งทีมงานเซฟนักแสดงหน่อย ขโมยบทเหรอ เขาเป็นคนหลายบุคลิก มักทำอะไรโดยไม่รู้ตัว หนึ่งในนั้นคือ ลักพาตัวน้องสาวตัวเอง ฮะ บทอะไรวะเนี่ย ต่อเลย มีระเบิดนะ เฮ้ย ไอโฟมดีเลย ตรงกลางเลยน้องง้างเสร็จดิโอ้ยมึงง้างเยอะไป เอาพอดี ไอ้โจ้งน้องมึงยังไงเนี่ยให้ขานดิ ง้างเสร็จThe Devil Nightmare ซีน31คัด2เทค1แอคชั่น สั่งฉัน เด็กฝึกงานเอาขำวะเนี่ย ริวยังเรารีบออกจากที่นี่เกิดขึ้นไหมที่นี่ นี่มันเอาตลกกันเนี่ย ริวยัง อุ๊ยแล้วหลังผมเห็นอ่านบทอยู่เห็นหัวอยู่แล้วมีระเบิดอยู่ตรงนั้น ข้าไม่มีวันปล่อยเจ้าไว้ที่นี่เด็ดขาดต้องเข้า
ระเบิด ตายแล้ว เอ้าอีกคนโดนอุ้มไม่เป็นอะไรไอ้ตัวคนอุ้มเป็นอะไรไอ้คนอุ้มไม่เป็นอะไรปวดหัว กรม พี่ไปด้วย พี่เฟื่อง ถึงกับต้องเรียกแอมบูเลนซ์เลยเหรอครับ กับพี่เป็นห่วงกรมไง พี่ไม่ต้องเป็นห่วงผม ผมอะโดนสะเก็ดไฟแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวผมจะโทรบอกพ่อ ให้ไปรับที่โรงพยาบาล พี่กลับไปทำงานนะครับ ถ้าพี่ไม่อยู่สักคนอะทีมงานจะเดือดร้อน นะครับ นะครับ พี่เฟื่องนะ น้อยไปอะไรหรอกเธออุ้มซะขนาดนั้นน่ะคนเป็นน่ะคือพี่เฟื่อง เดี๋ยวทีมงานเขาจะเกลียดผม แล้วผมจะอดมากองอีก นี่เฟื่องเฮียว่านะ เอ็งตามน้องไปไป ไม่เฮีย กรมพูดถูกละ ถ้าผมไปนะ ทีมงานทุกคนเนี่ยจะเดือดร้อน เฮียต้องช่วยผมไอ้มูเดลีน้องฝึกงาน จะได้ถ่ายเสร็จไวๆไง แล้วเฮียไม่ตั้งใจตรงไหนเฮียก็ตั้งใจทุกซีนนั่นแหละไปโถเอ้ย เฮีย รู้แล้วนะ เอาไงต่ออะ เอามา มาเฮ้ยทีมงาน ที่ไหนอะ พร้อมเลย พ่อมารับผมกลับบ้านแล้วนะ พี่เฟื่องไม่ต้องเป็นห่วง หมอบอกไม่เป็นอะไรมาก เจ็บมากไหมเนี่ย พี่ขอโทษนะ ที่ชวนเราไปวันเนี้ย ขอโทษทำไม มันเป็นอุบัติเหตุ พี่ แต่ผมก็คิดได้อย่างนะ ทำไมพี่ถึงชวนผมไปเป็นผู้จัดการนะ ผมไม่เห็นทำประโยชน์อะไรได้เลย ทำไมจะไม่ทำล่ะ ทำมากๆเลยด้วยนะ บอกผมหน่อยสิ ผมทำอะไร ให้พลังใจหรือเปล่า กรมเคยมีแฟนไหม แฟน ถ้าคุยอ่ะ มีบ้างครับ แต่ถ้าจริงจังอ่ะ ยังไม่เคย คนที่ใช่ของกรมเป็นแบบไหนเหรอ พี่ถามทำไม ก็เผื่อว่าพี่เจอใครที่คล้ายพี่ จะได้แนะนำให้เราไง อุ๊ยใครๆพี่นะ ผมไม่มีสเปคอะถ้าใช่ก็คือใช่ รู้ตัวไหมเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ยว่าเขาพูดว่าถ้าเจอใครคล้ายๆพี่จะได้แนะนำให้ คนที่ใช่ของกรมเป็นแบบไหนเหรอ แบบพี่ได้ปะ พี่ถามทำไมอะ ดูไม่ออกจริงๆเหรอ ที่พี่ถามเนี่ย ก็เพราะว่าพี่ อย่าตัดจบนะอย่าตัดจบนะอย่าตัดจบนะ เพื่อนกรมกินข้าวลูก แม่ ครับแม่ ผิดที่ หิวหรือยัง เวลามาก
พี่ไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมตามไป รีบตามมานะ ไม่เอาอะไรเนี่ยกองมันไม่ได้เลิกกองมันเลิกเร็วหรือไงมันต้องดึกแล้วเนี่ยมันถึงจะกินข้าวกันอยู่ไม่เข้าใจ สวัสดีครับ จ้ะ พี่ไปก่อนนะ ดูไม่ออกจริงๆหรอว่าพี่ แม่รีบไปกินข้าว พี่เฟื่อง มันต้องได้แล้วแหละมันต้องรู้แล้วแหละวันเนี้ย ถ้าวันไหนพี่ไม่มีเพื่อนไปกองอ่ะ บอกผมได้นะ ผมจะไปเป็นเพื่อนเอง นี่แสดงว่ากรมชอบโลกของพี่เขาแล้วดิ ผมชอบสนุกดีแถมแฟนคลับพี่อ่ะยังน่ารักด้วย เนี่ยแหละที่พี่ต้องการ พี่อยากให้กรมไปเห็นด้วยตาตัวเองว่าโลกของพี่ไม่ได้น่ากลัว ผมไม่กลัวหรอก ผมชอบ ว่าแต่เรื่องที่พี่พูดค้างไว้อ่ะ ว่าผมดูไม่ออกหรอ เรื่องที่พี่ถามเรื่องสเปคผมอ่ะ พี่จะพูดว่าอะไรครับ งั้นพี่ถามอะไรเลยอย่างสิ อะไรหรอครับ กรมชอบโลกของพี่ แล้วกรมชอบพี่ปะ อุ้ยชัดมากชัดมาก ดึงให้เราพบกัน Happy Birthday ครับกุ้ง ถึงกับช็อกเลยหรอครับ ถ้าไอ้เฟื่องมันทำอะไรให้หงุดหงิดแล้วก็อดทนนะน้อง ขอโทษครับ เม็ดนี้ต้องติดไหมครับ พี่อะชอบกรม แล้วกรมล่ะ ชอบพี่บ้างไหม ตายละอาทิตย์หน้า มันจะเร็วอะไรเนี่ยมันมี12ตอนไม่ใช่หรอมันเร็วกันขนาดนี้แป๊บๆจะบอกชอบกันแล้วตกลงมีกี่ตอนกันแน่ฮะเรื่องเนี้ย โอ้ยมันบอกชอบเร็วมากเลยแล้วไม่รู้ว่าตกลงแล้วในนิยายมันจะมีความแบบอะไรเข้ามาอีกหรือเปล่าหรือปัญหาอะไรเข้ามาถึงแบบเป็นการบอกชอบที่เร็วขนาดนี้นะฮะคือ EP เนี้ยคือก็คือต่อจากครั้งที่แล้วถูกไหมฮะแล้วก็แบบมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะครับผมตั้งแต่ต้นเลยว่าเนี่ยเพราะว่าไปขึ้นเสียงกับแฟนคลับไปไล่แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยพูดจาไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วพาตัวของเฟื่องนครออกไปมันก็เลยดราม่าไปลงกับตัวของกรมท่านะฮะซึ่งสุดท้ายในดราม่าจริงๆมันก็มีความจริงอยู่แล้วแหละสุดท้ายความจริงมันก็ต้องเกิดโดยการคุณพี่กอของเราเนี่ยเขาต้องออกมาบอกจริงๆว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เขาเป็นหอบหืดตอนแรกเขาจะปิดเป็นความลับกับแฟนคลับใช่ไหมครับมันดูไม่คูลมันดูไม่ดีอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องยอมบอกมาว่าเป็นหอบหืดเพื่อจะให้เรื่องนี้มันสงบลงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะตัวเขาเองมันไม่ใช่เป็นความผิดของน้องกรมท่าก็เลยทำให้เป็นคลี่คลายถึงโนไปได้ซึ่งถามว่าโซเชียลมันรุนแรงไหมเรื่องพยายามจะบอกว่าโซเชียลมันรุนแรงคนบางคนอาจจะรับไม่ได้ขนาดตัวของเฟื่องนครเองเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในอดีตเนี่ยก็รับไม่ได้เหมือนกันบางทีพอมันอ่านแล้วมันก็เสพติดนะจริงๆมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะเวลาเราอ่านอะไรมันเยอะๆพวกเนี่ยเกี่ยวกับพวกโซเชียลมีเดียเนี่ยบางทีมันเสพติดบางทีไม่ใช่เรื่องของเรานะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทุกคนแบบต้องไปยุ่งแบบว่าคือบางทีมันแบบเรื่องของคนอื่นเราเสพจนเป็นเรื่องบันเทิงไปแล้วเหมือนเป็นเรื่องบันเทิงหน้าหนึ่งของบ้านเราไปแล้วกลายเป็นว่าถ้าวันนี้ไม่มีดราม่าเรื่องของใครขึ้นมาไม่รู้ว่าของคนอื่นมันจะอยู่ไม่ได้บ้านเรามันจะเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นมันจะมีคนแบบต้องเสพดราม่าทุกวันไม่ใช่บอกทุกคนเป็นอย่างนั้นนะครับมันจะมีคนแบบนั้นอยู่ที่ต้องการดราม่าอยู่ทุกวันซึ่งถามว่าการมีดราม่ามันทำให้อัปเดตชีวิตขึ้นไหมมันแค่แบบมีแค่เรื่องคุยในแต่ละวันนะฮะมันเหมือนกับเราแค่ไม่ตกเทรนด์มันเหมือนเป็นแบบเราไม่ได้รู้สึกว่าเราหลุดออกไปจากกระแสแล้วยังตามทันเรื่องราวต่างๆอยู่แต่ต้องถามกลับมาถามตรงๆว่าเรื่องที่พวกนั้นน่ะมันจะเป็นต้องรู้ไหมมันเป็นเรื่องที่มันมีสาระสำคัญกับชีวิตของเราไหมไม่ใช่มันแค่เรื่องที่มันเป็นท็อปิกให้เราได้คุยในแต่ละวันเท่านั้นเองมันจำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องไหมล่ะก็ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นดราม่าบางทีเหมือนที่ตัวของกรมท่าบอกเลยว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเรื่องใหม่เข้ามามันเป็นแค่มองเรื่องดราม่าเป็นเรื่องบันเทิงรายวันมากกว่ามันจะมีเรื่องหลายเรื่องที่เป็นดราม่าที่มันจริงจังกับชีวิตของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเราจริงๆเช่นดราม่าเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายดราม่าเรื่องเกี่ยวกับการเมืองซึ่งเรารู้สึกว่าพวกนี้มันกระทบกับชีวิตเรามากกว่าจะเป็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นคนนั้นจะแต่งงานทีคนนั้นจะมีแฟนกันทีคนนั้นจะเลิกกันทีรู้ทำไมอันนี้ก็เป็นคำถามของเราเหมือนกันนะฮะไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่ามันดีกับเราหรือเปล่างั้นเวลาจะเลือกอะไรมันก็ต้องเลือกให้มันเหมาะกับตัวเราเลือกให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเองรู้สึกว่ามันน่าจะมีความสุขมากกว่านะในอนาคตหรือในระยะยาวไม่ใช่ความสุขแค่ว่าฉันจะเอาเรื่องนี้ไปเมาส์กับเพื่อนในวันพรุ่งนี้อันนี้ก็ประเด็นหนึ่งแต่ถามว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วมันกระทบต่อใครไหมมันกระทบแน่นอน
คนที่ถูกกระทบจากดราม่ามันได้รับผลกระทบแน่นอนมันอ่านมันเห็นข้อความมันทำให้คนอื่นเข้าใจผิดเหมือนที่เขาพูดเหมือนที่เคยพูดไปหลายเรื่องก่อนนั้นเนี่ยเพิ่งพูดอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เลยกับเรื่องอีกเรื่องนึงไว้นะฮะว่าบางครั้งนะเราทำดีแทบตายเป็นพันๆเรื่องนะฮะเราทำผิดครั้งเดียวแล้วคนเห็นนะคนก็มองเราเลวทันทีคนเรามองแย่ทันทีแล้วเขาไม่สนใจด้วยว่าคุณจะทำดีมาแค่ไหนแล้วบางครั้งนะมันเกิดคนบางคนอย่างตัวกรมท่าอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้เป็นแบบเป็นโนเนมอ่ะกรมท่าเขารู้ตัวว่าเขาโนเนมเขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องออกไปพูดหรืออะไรเขาปล่อยผ่านไปก็ได้ซึ่งเวลาพอเกิดกับโนเนมจะถูกว่าเธอต้องออกมาอธิบายนะเธอต้องออกมาพูดนะเธอต้องออกมาแถลงข่าวนะไม่งั้นจะแบนบางทีต้องออกไปทำไมวะในเมื่อมันไม่ได้มีมันไม่ได้เรื่องใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เพื่อนว่าเรื่องที่เราทำตอนนี้มันไปกระทบต่อความน่าเชื่อถือหรือเรื่องของงานของตัวของเฟื่องนครมันน่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือกรมท่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่กรมท่าก็ไม่จำคือทำอะไรสักอย่างหนึ่งของกรมท่าแต่ตัวสำหรับกรมท่าเขาจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเขาอีกต่อไปแล้วแต่ถ้าสมมติความเดือดร้อนมาอยู่ที่ตัวของเฟื่องนครล่ะเฟื่องนครทำไงซึ่งถามว่าเรื่องเดือดร้อนไหมก็ไม่เดือดร้อนหรอกแต่เหมือนว่าเฟื่องนครเนี่ยรู้สึกแค่ว่าเรื่องเนี่ยมันทำให้ตัวของกรมท่าเดือดร้อนหรือกรมท่าจะรับเรื่องดราม่าพวกนี้ไหวไหมเพราะการไปอ่านข้อความพวกนี้มันบั่นทอนจิตใจเนาะตัวของเฟื่องนครเองเลยเลือกที่จะให้พี่ก่อช่วยนะครับผมซึ่งสุดท้ายก็โอเคแล้วถามว่าพวกนี้มันรบกวนจิตใจจริงไหมรบกวนจิตใจจริงๆนะฮะบางคนเนี่ยเราไม่รู้นะคือทุกคนไม่ได้มีสติสัมปชัญญะดีพอไม่ได้มีความคิดดีพอไม่ได้ตกผลึกไม่ได้เป็นคนที่เก่งพอที่สามารถที่จะแยกแยะเรื่องดราม่าออกจากเรื่องจริงหรือจะแยกแยะสิ่งดีออกจากสิ่งไม่ดีได้เพราะฉะนั้นนะบางทีพอเราเสพข้อมูลที่มันเป็นความแบบเนกาทีฟเยอะๆหรือพลังงานลบเยอะๆแม้มันจะไม่ใช่เรื่องของเราก็จริงหรือแม้กระทั่งมันเป็นเขาว่าเราอะแต่มันไม่ใช่ความจริงก็จริงอะเรามัวแต่พอเราอ่านเยอะมันเหมือนทำให้เราอะดาวลงนะครับเราสุขภาพจิตแย่ลงเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราไม่ได้เก่งพอจะแยกแยะได้ว่าเรื่องเนี้ยฉันอ่านแล้วฉันปล่อยผ่านเรื่องนี้ฉันควรเอามาเตือนตัวเองเรื่องนี้ฉันควรเอามาปรับปรุงบางทีเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพราะเราไม่เก่งเราออกห่างมันไว้ดีกว่าเหมือนที่ตัวกรมท่าทำคือฉันเอาตัวเองออกมาห่างดีกว่าถ้าอยู่ต่อไปฉันคงจะเครียดนะแต่ถามว่าจริงๆเขาเครียดไหมเขาอาจจะแอบเครียดนะเขาอาจจะแอบส่องดูอยู่ว่าคนอื่นว่าไงถึงเขาบ้างแต่สุดท้ายพอแก้ข่าวมาปุ๊บเห็นไหมคอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์ดีๆเขารู้สึกเขาก็สบายใจแล้วว่าอย่างน้อยมันก็เป็นความสบายใจอย่างหนึ่งแหละอย่างน้อยตัวของกรมท่าก็ไม่ได้เป็นคนที่ถูกมองว่าผิดในสายตาคนอื่นเนี่ยความจริงมันก็ปรากฏออกมาแต่ถ้าถามว่าความจริงไม่ปรากฏออกมาเป็นไปได้ไหมในชีวิตจริงเป็นไปได้แล้วบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปต่อล้อต่อเถียงกันเรื่องพวกนี้พี่ก็เคยโดนดราม่านะครับผมบางทีพูดอะไรออกไปเนี่ยคนอื่นเข้าใจเราผิดเราไม่ได้ต้องการจะสื่อแบบนั้นสุดท้ายมันก็เป็นดราม่าหูใหญ่โตมากแต่สุดท้ายเนี่ยเราสำหรับเราสุดเราปล่อยผ่านเลยเราไม่สนใจเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาว่าเราทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่ตัวเรารู้ว่าตัวเราทำอะไรเรารู้ว่าตัวเราเป็นยังไงงั้นเราอิกนอสิ่งที่พวกเขาว่าเราทั้งหมดไปเลยเพราะอ่านไปก็ไม่มีประโยชน์กับเราอ่านไปก็ไม่ทำให้ตัวเราดีขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเราก็เลยเลือกที่จะปล่อยผ่านไปซึ่งถามว่ามันมีคนที่ไม่ปล่อยผ่านไหมมันมีสุดท้ายมันเลยเป็นโรคซึมเศร้ามันเลยเป็นคนแบบต้องมานั่งเครียดอยู่กับคอมเมนต์คนอื่นแล้วเป็นคนคอยห่วงภาพลักษณ์ตลอดเวลาว่าตัวเองจะทำอะไรให้คนอื่นดูคนอื่นมองเราไม่ดีไหมมันทำให้ขี้กังวลไปหมดเป็นกังวลไปหมดนะคะสุดท้ายมันไม่ได้ต่อสุขภาพจิตเลยนะฮะซึ่งเรื่องไม่ได้บอกตรงๆแบบนั้นแต่พี่หยิบขึ้นมาขยายเพราะเรื่องพยายามจะบอกแค่ว่าบางครั้งเนี่ยตัวของขนาดศิลปินเองผู้ผ่านดราม่ามาเยอะเนี่ยยังรับเรื่องแบบนี้ยากและถ้าเป็นอย่างกรมท่าเนี่ยจะรับเรื่องแบบนี้ยังไงแต่กลายเป็นว่าพอเขาเห็นความจริงขึ้นมาว่าเขากลับรับเรื่องพวกนี้ได้เก่งกว่าตัวของเฟื่องนครอีกเพราะอะไรเพราะว่ามันมีความคิดที่มันแตกต่างกันในเมื่อเขาเข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่มันเกิดอยู่เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นแค่สิ่งน้อยนิดที่มันเกิดขึ้นแค่1วันในช่วงชีวิตของเราแค่นั้นเองวันเราก็แค่ปล่อยผ่านมันไปก็สำหรับเรานะสำหรับพี่แฮมนะรู้สึกว่าการเสพดราม่ามันไม่ใช่เรื่องที่มีประโยชน์อะไรเลยและมันทำให้เราบั่นทอนจิตใจมากกว่าการที่เราอยู่เฉยๆด้วยซ้ำโอเคทีเรื่องที่มันเกิดขึ้นต่อไปคือพอมันเคลียร์ดราม่ากันจบปุ๊บมันก็เลยเหมือนกับว่าเฟื่องนครเนี่ยต้องไปทำงานแต่ผู้จัดการดันแบบว่าไปตกซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เนาะผู้จัดการก็เลยว่าเอายังไงดีนะร้านยำของฉันจะไปรอดไหมไม่ใช่มันเป็นว่าใครจะดูแลเฟื่องนครต่อนะครับผมสุดท้ายก็ไม่มีเฟื่องนครเลยหาเองมาเป็นน้องกรมท่านะฮะตอนแรกเขาไปชวนโอ้โหพ่อแม่ก็ดันซื้อชุดมาให้กรมท่านะฮะใส่ไปเจอญาติพี่น้องอันนี้คือแบบเอาจริงๆเรื่องนี้ขายขำเยอะนะใส่ชุดตลกอย่างเงี้ยเธอจะขายขำฉันไปไหนหรือว่าจะเป็นแบบช่วงที่เหมือนกับว่าแสดงละครอย่างเงี้ยก็ขายขำคือมันเป็นโมเมนต์ขายขำเยอะอ่ะซึ่ง
บางทีมันเราว่าสึกว่าพอมันใส่เข้ามาเยอะเกินไปใส่เข้ามาสักที2 ทีโอเค EP เนี้ยใส่เข้ามาเยอะเสร็จไม่เยอะมันทำให้จังหวะเรื่องมันมีความแบบกระตุกมันหน่วงมันแป๊กมันไม่ขำมันก็เลยรู้สึกแบบเอ๊ะขัดใจมันดูหงุดหงิดความสมูทมันหายไปเพราะฉะนั้นเวลาเรารู้สึกว่าอันนี้ก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าบางทีใส่มาเยอะเกินไปมันก็พร่ำเพรื่อบางทีใส่เยอะไปมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะฮะแต่สุดท้ายก็โดยภาพรวมเนี่ยความรู้สึกคือโอเคแหละก็ถ้าใส่ความคอมเมดี้มามันก็ทำให้มันช่วยให้คนรู้สึกดูแล้วผ่อนคลายแล้วตอนนี้เราปรับ mindset ไปแล้วนะว่าเรื่องนี้กำลังแบบมาแนวคอมเมดี้แล้วขำแบบตลกขำแห้งๆฉันมาได้หมดทุกเวย์อะไรเงี้ยคือจะเป็นแบบนั้นไปแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับนักแสดงเล่นล้นเล่น over acting มันคือมันไม่ใช่ acting จริงแต่มันไม่ใช่ความเป็นชีวิตจริงแล้วมันเหมือนกับโอ้โหเล่นเวอร์เพื่อรู้สึกว่ามันใส่ความเป็นคอมเมดี้เข้าไปอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ก็พันนี้ก็น่ารักดีสุดท้ายพอจับพัดจับผูไปมานะครับผมก็คือพอตัวละครเนี่ยพอมันเหมือนกับว่าโอเคผู้จัดการหายก็มาเอาน้องไปทีนี้น้องตอนนั้นไม่อยากเป็นก็ต้องแต่สุดท้ายต้องจำยอมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยต้องไปหาญาติกับพ่อแม่ต้องแต่งตัวประหลาดพ่อแม่ก็ต้องใส่หาชุดมาเนาะประหลาดก็เลยเลือกที่จะเป็นผู้จัดการนะครับผมซึ่งความเป็นผู้จัดการเนี่ยมันก็ไม่ได้งานง่ายเราผู้จัดการดาราดังเนาะโหมันก็วุ่นวายไปหมดเลยงานแต่ละอย่างแต่ละวันที่มันต้องเจอนะฮะก็เลยทำให้ตัวของพระเอกของเราเฟื่องนครเขามีโอกาสได้ใกล้ชิดนะครับผมกับตัวน้องมากยิ่งขึ้นก็ทำให้รู้สึกว่าเขามีโอกาสเข้าไปอีกนิดแต่ตอนแรกคิดว่าแค่หาโอกาสนะสุดท้ายตอนจบ EP คือเร็วเลยจ้ะแทบจะบอกชอบอยู่แล้วนะฮะน้องก็รู้ตัวแหละว่าเหมือนจะถูกบอกชอบนะคะแต่ EP น่าจะบอกชอบจริงแต่ EP นี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะรู้ตัวไกลๆว่าตกลงเมื่อกี้จะพูดอะไรกันแน่เธอจะบอกอะไรฉันกันแน่เธอจะบอกชอบฉันหรออะไรเงี้ยแต่ดันโดนคำถามกลับมาว่าแล้วเราชอบเขาก่อนไหมล่ะบางทีเขาก็จับทางเราได้นะเพราะว่าเรามัวแต่ไปส่องกล้ามเขาไงมัวแต่มองกล้ามอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดูเขาก็จับทางได้ว่าแกไม่ได้มองชุดฉันแกมองกล้ามฉันแกชอบฉันแน่ๆเลยมันก็จับทางแบบนั้นได้เสียไต่ไงน้องเราเสียไต่ก็เลยสุดท้ายไปมาปุ๊บพระเอกของเราจับทางกันแล้วว่ามันก็น่าจะมีทรงที่จะสำเร็จอยู่นะฉันก็เลยแกล้งเกาะลองขอบไปเลยอะไรแบบนี้ก็ถือว่าน่ารักดีแต่เรื่องยังไม่ได้บอกว่าสุดท้ายเนี่ยสุดว่าเรื่องมันเร็วไปเพราะเรื่องมันเร็วแบบนี้ตอนท้ายๆมันมีดราม่าเลยแน่เลยหนักๆกลัวมากเพราะว่ารู้สึกว่ามันรักกันเร็วยิ่งรักกันเร็วดราม่ามันก็จะมาเร็วขึ้นนะฮะ โอเคก็ EP เนี่ยประมาณนี้แหละครับผมแล้ว EP เนี่ยจะเหมือนกับขยายโลกของฝั่งตัวเฟื่องนครมากยิ่งขึ้นทำให้เรารู้จักเขามากยิ่งขึ้นว่าชีวิตเขาเป็นยังไงแฟนคลับเขาเป็นมีกี่ประเภทแฟนคลับเขามีใครบ้างแล้วทำไมว่าคนใกล้ตัวของกรมท่าเนี่ยเป็นแฟนคลับของพี่เฟื่องนครเกือบหมดเลยทั้งเพื่อนแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอย่างเงี้ยเป็นกันเกือบหมดเลยก็ถือว่าตอนเนี้ยใกล้ตัวเข้ามามากขึ้นแหละความรักที่จะเก็บไว้มันจะอยู่หรือเปล่าตัวนี้น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งทีเราชอบฉากที่เขาพูดถึงแฟนคลับที่เหมือนเตรียมฟู้ดซัพพอร์ตมาและปั่นแฮชแท็กเรารู้สึกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่แบบใช่เลยฉันเคยปั่นแบบนี้มาก่อนมันคือแบบโอ้โหร่วมมือร่วมใจกันเพื่อให้ได้เป็นที่1เทรนด์โลกอะไรเงี้ยเพื่อรักษาคู่จิ้นกอเฟื่องของเราไว้นะครับผมซึ่งมันเหมือนคู่จิ้นที่แฟนคลับก็รู้แหละว่าจริงๆเขาเป็นผู้ชายทั้งคู่อะไรเงี้ยหรือเขาไม่ได้ชอบกันจริงๆแต่เราก็ยังแอบจิ้นได้เนาะในมโนสำนึกของเรามันก็ต้องมีพื้นที่เราได้จิ้นบ้างก็เข้าใจซึ่งกลายเป็นว่าโอเคก็ถือว่าแฟนคลับที่ใส่กอเฟื่องก็คือทำงานได้เต็มที่แล้วสำหรับเราชอบตรงที่เขาให้เห็นว่ามีทุกเพศทุกอาชีพทุกวัยอะไรแบบเนี้ยคือมีหลายคนอยู่ในนั้นมันไม่ใช่คนเดียวเพราะการที่มันจะมีแฮชแท็กมันไม่ใช่ว่ามันจะเกิดกับคนไม่กี่คนมันต้องเกิดจากคนทุกคนพร้อมใจกันส่วนเรารู้สึกว่าโอ้โหมันซีนนี้มันอิมแพกมากแล้วรู้สึกว่ามันตอบแทนพลังของแฟนคลับได้ดีมากอีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าความผิดคือปกติเขาให้แฟนคลับเข้าไปร่วมในกองหรอถ้าเขาไม่ได้ประกาศก่อนแบบก็อาจจะให้ไปนะแต่ถ้าเขาประกาศก่อนว่าให้มาเป็นแบบม็อกอัพเชียร์กีฬานู่นกีฬานี้ก็เข้าใจได้แต่นี้ดูเหมือนกับว่ามาอยู่ในกลุ่มฟู้ดซัพพอร์ตเลยแล้วรอถ่ายรูปไว้ว่าอันนี้ผิดนะกองถ่ายเอามาก็อาจจะไม่ปลอดภัยจริงๆก็ไม่ควรเอาพวกเขาเข้ามาขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าคิดยังไงกับเรื่องตรงนี้นะครับผมแต่ก็สำหรับเรานะรู้สึกว่าเราชอบที่ศิลปินเวลามาเจอแฟนคลับไม่หยิ่งเหมือนที่ตัวเฟื่องนครทำมีสัมมาคารวะไหว้ทุกคนนะครับผมแล้วก็มีการพูดคุยกันคือไม่ได้หยิ่งถ้าทำงานอยู่เพราะความรู้สึกคือบางคนพอดังแล้วก็หยิ่งจนเขาลืมไปว่าจริงๆแล้วเขามีชื่อเสียงได้เพราะใครเขาเพราะแฟนคลับเหล่านี้นะฮะเพราะว่ารากฐานที่แฟนคลับสร้างมาให้ตั้งแต่แรกถ้าเขาไม่มีแฟนคลับแบบนี้เขาอยู่ต่อไปไม่ได้หรอกฉะนั้นบางทีคนเราบางคนดาราบางคนดังแล้วมันลืมเรื่องพวกนี้ไปคิดว่าทุกอย่างมาจากความสามารถของตัวเองโดยลืมไปว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความสามารถของตัวเองล้วนๆทุกคนเขาสามารถเท่ากันหมดมันอยู่ที่โอกาสแล้วก็คนสนับสนุนก็คือแฟนๆ
ถ้าเขารู้จักตรงนี้เนี่ยนะเราเชื่อว่าเวลาเขามาเจอแฟนๆหรืออะไรเขาจะมีความสมมาคารวะมากเขาจะมีการพูดคุยเจรจาไถ่ถามมากขึ้นซึ่งมันอาจจะไม่ได้เห็นในศิลปินนี่ผ่านวงการศิลปินมาเยอะสุดเราก็ไม่ได้เห็นอะไรพวกนี้กับในศิลปินหลายคนเหมือนกันรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยกับคนที่เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องพึ่งเสียงของคนที่ชื่นชอบเขาอะแต่เขากลับมองคนพวกนี้อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งนี้เราว่าไม่โอเคโอเคก็ EP นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับ EP ที่2เฟื่องนครติดตามต่อใน EP หน้า EP หน้าเขาจะบอกรักกันแล้วดูสิว่าเฟื่องนครพอบอกไปแล้วเนี่ยตัวของกรมท่าจะตกลงไหมนะครับผมว่าโอเคเป็นแฟนกันก็ได้รอดูแล้วกันแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณนะครับผมทางไอชีอีแล้วก็ทางสถานเตอร์ที่ให้ทำรีแอคชั่นได้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวจะเสียทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับผมในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย